อ้าวทุกคนสวัสดีเห็นกันไหมอ่ะปิกนิกชิวๆกันอะไรอย่างเงี้ยอ้าวไฮแล้วก่อนดีใจจังเลยอ่ะคืออยากจะมาครบเลยนะเนี่ยอยากจะมาแบบปิกนิกอะไรกันก็ว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยชอบไหมอากาศประเทศไทยชอบไหมชอบแค่ไม่กี่วันที่ผ่านมาปีใหม่แล้วปีนี้เป็นปีอะไรนะครับปีมังกรใช่ปะปีมังกรคิดยังไงบ้างกับปีที่แล้วโอเคไหมปีที่แล้วก็สนุกดีนะได้เจอเพื่อนใหม่เยอะแยะเลยจริงป่ะจริงรวมถึงเจอด้วยอ๋อเหรอแล้วรู้จักกันมากี่ปีละก็ปีเดียวเองอะไรดีไม่ถึงปีด้วยหรือเปล่าความเดียวดายยังคอยทำร้ายหวังเพียงพรุ่งนี้คือจริงๆเราอาจจะรู้จักกันมานานแล้วในร้านพี่เต้แต่ว่าเราอาจจะมาเพิ่งมาสนิทกันอะเจอกันหลังๆช่วงหลังปะใช่เหมือนเราเจอครั้งแรกที่เที่ยวนั้นปะทริปบางเสร่อ๋อที่เราไปพัทยากันปะใช่แล้ววันนั้นมาก็คือตกหลุมรักเลยปะแล้ววันเต้นเก่งมากจริงปะแล้วชอบเต้นไหมความจริงก็อยากเต้นเป็นนะเมื่อก่อนก็เคยเรียนเต้นมาก่อนจำได้ว่าตอนนั้นอะเรายังอยากจะซ้อม OMG กันเลยเนาะโอ้ไม่สินะแล้ววันนี้นะครับขอเสียงปรบมือกับโชว์ไม่ได้หรอไม่ได้โอเคครับวันนี้นะครับเข้าสู่รายการนะครับรายการสถานะเพื่อนคุยนะครับและเป็น EP ใหม่ EP แรกในปีนี้เลยชื่อรายการว่าอะไรครับสถานะเพื่อนคุยแล้ววันนี้ชื่อใครเป็นอะไรแนะนำตัวหน่อยเราชื่อทาคุมิเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นก็เลยมีชื่อญี่ปุ่นแบบจริงๆจังๆในพาสปอร์ตญี่ปุ่นเอาดีๆเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นเลยเหรอใช่ไม่ได้แอปแล้วอย่างอื่นญี่ปุ่นปะอย่างอื่นญี่ปุ่นด้วยปะนั้นมันแง่ดีหรือไม่ดีเนี่ยเราเชื่อนะว่าทุกคนเนี่ยอยากรู้ว่าอย่างอื่นมันญี่ปุ่นหรือเปล่าแต่คนญี่ปุ่นไม่ค่อยมีชื่อเสียงที่ดีในด้านนั้นนะทำไมอ่ะไม่กระทั่งคนญี่ปุ่นเนี่ยยังคอนเชสเรื่องนี้มากคอนเชสแปลว่าอะไรครับอาจารย์คอนเชสแบบว่ามีจิตใต้สำนึกเกี่ยวกับเรื่องนี้สูงมากเกี่ยวกับเรื่องขนาดของตัวเองเรื่องไซส์หรอใช่มากถึงมากที่สุดว้ายเพราะว่าหนึ่งน่าจะโดนล้อจากนานาชาติมามากแล้ว too small อย่างเงี้ยหรอจนกระทั่งแต่ว่าเวลาต่างชาติหมายถึงว่าอันนี้จะเห็นในเน็ตแต่ว่าเวลาต่างชาติมาเจอด้วยกันจริงๆเขาไม่คิดนะแต่ว่าเวลาคนญี่ปุ่นน่ะเขาบอกว่าเป็นเรื่องที่ตลกมากเวลาคนต่างชาติอะมาเจอคนญี่ปุ่นสิ่งแรกที่คนญี่ปุ่นมักจะพูดอยู่เสมอคือผมไม่เล็กนะครับผมว่าผมสู้ของคุณได้อะไรอย่างเงี้ยเวลาเจอคนต่างชาติต้องพูดเป็นสิ่งแรกเลยคือผมไม่เล็กนะครับอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะดูทาโคมิอ่ะเป็นคนผิวดีเนาะมีความเป็นญี่ปุ่นเลยอ่ะแต่หลายคนอ่ะพวกคนจีนน่ะเวลาเขามามองเราเขาก็นึกว่าเราเป็นคนจีนเหมือนกันก็นี่เหมือนคนจีนหรอก็ได้นะแปลว่าเหมือนญี่ปุ่นมากกว่าใครคิดว่าทาโคมิเป็นเหมือนจีนหรือเหมือนญี่ปุ่นพิมพ์เข้ามาตอนนี้รู้ไหมว่า YouTube ของเราอ่ะมันมีปุ่ม Subscribe แล้วนะแล้วรู้ไหมว่าตอนเนี้ยมันมีคนที่เข้ามาดูในรายการแล้วมันไม่กด Subscribe เราเครียดมากเลยอ่ะทำไงดีทาโคมิทำไงดีขอละอันนี้ขอกดติดตามกดไลค์หรือกดคอมเมนต์ก็ได้อะไรเงี้ยกดไลค์คอมเมนต์กดSubscribeหรือกดกระดิ่งตามได้หมดเลยนี่คือวิธีการอ้อนของเขาเหรอครับเนาะชอบให้อ้อนหรือชอบโดนอ้อนเอางี้ในใจจริงอยากโดนเป็นคนโอบอุ้มซะมากกว่าอยากโดนโอบอุ้มแล้วเคยโดนโอบอุ้มบ้างหรือยังเคยชอบไหมก็ชอบนะแล้วเคยโอบอุ้มคนอื่นบ้างไหมเคยทำแต่รู้สึกแปลกๆมันไม่ได้นะมันไม่ใช่ฟิลคือก็ทำได้แต่ว่าแค่รู้สึกว่าใจจริงอยากโดนมากกว่าอยากรู้สึกเป็นน้องของใครสักคนตั้งแต่รักแห่งสยามเรื่องนั้นน่ะไม่กล้าดูบ่อยดูแค่ครั้งเดียวณสมัยตอนนั้นมันไม่เปิดรับอย่างนี้ใช่ไม่ใช่แค่นั้นด้วยมันโดนเราหลายอย่างเขาถ่ายที่โรงเรียนอัสสัมชัญไงใส่ชุดนักเรียนก็อัสสัมชัญอีกและวันนี้จะมาเฉลยว่าเรื่องเหล่านั้นคือเรื่องแต่ง
ตอนนั้นเราก็ม.ปลายด้วยแล้วมันก็ออกพร้อมกันครั้งแรกที่เราไปดูในโรงหรือว่าดูที่บ้านว่าดูในบ้านนะหรอไม่ได้ดูในโรงยืมซีดีเพื่อนเนี่ยมาดูหลังจากที่ดูเสร็จปุ๊บคำถามเดียวคือน้ำตาไหลไหมน้ำตาไหลคือพี่ไม่เดี่ยวเก่งนะเราไม่รู้หรอกแต่เราพูดถึงพี่ไม่เดี่ยวแล้วก็ทีมงานแล้วกันเขียนพอเรื่องดีความเข้าใจในการเล่าเรื่องตัวละครแล้วตัวละครเล่นดีด้วยมาริโอเล่นดีมากมาริโอเล่นดีมากนกสินใจก็ดีมากดีมากแม่เกินแม่แบบแม่เนาะใช่ไหมตอนที่ล้างจานเราเห็นมาริโอจูบกับโอ้โหมันแบบฉากไหนที่แกประทับใจที่สุดในเรื่องนี้ฉากไหนอ๋อแต่ละคนมันมีโมเมนต์ไม่เหมือนกันเนาะมันมีหลายโมเมนต์ได้โมเมนต์ที่แกรู้สึกเลือกที่จะจำมากที่สุดอาจจะจำไม่ค่อยได้แต่ว่ามันมีฉากหนึ่งที่แฟนมาริโอเขากำลังร้องเพลงที่ตรงลานสยามเซ็นเตอร์สยามดิสคัฟเวอรี่ใช่ไหมแล้วแฟนผู้หญิงของมาริโอเขาจูงมือวิ่งไปหาคอนเสิร์ตของพี่เดี่ยวแล้วระหว่างที่กำลังเดินฝ่าฝูงชนเหมือนผู้หญิงเขารู้ว่าปล่อยให้เขาไปอยู่กับสิ่งที่เขารักดีกว่าเรามาเป็นผู้ส่งก็พออะไรอย่างเงี้ยแล้วว่าก็แบบเฮ้ยก็รู้หมายความว่าผู้หญิงอ่ะคือรู้อยู่แล้วแต่ก็อยากพามาให้ผู้หญิงคนนี้น่ารักแม่เนาะเคยคบผู้หญิงไหมไม่เคยแต่เคยคุยเรียกว่า comforting สมัยนั้นนั่นม.ต้นกำลังหาตัวเองหรือเปล่าตอนนั้นใช่กำลังหาตัวเองและตอนนั้นคุยผ่านอีเมลเหมือนเขาว่านี่คืออยู่ที่ไทยแล้วตอนนั้นอยู่ซานฟรานซิสโกเรียนต่อที่เมืองนอกมาไม่ได้เรียนต่อนะไปเรียนซัมเมอร์มาเราไปเรียนฟรี แต่ค่าตั๋วเสียเองนะวายทำไมถึงได้เรียนฟรีครับเพราะว่ามีญาติอยู่ที่อเมริกาแล้วเขาเป็นซิติเซนที่นั่นเขาก็มีสิทธิ์ในการพาลูกหลานเข้าไปเรียนได้แล้วก็โรงเรียนท้องถิ่นของที่นั่นนะของที่นั่นซานฟรานซิสโกนะใช่แต่ว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามนะอยู่ในเบย์แอเรียเราไปเรียนอยู่ที่ซีเซอร์ชาเวสมิดเดิลสคูลว้าว middle school ก็คือม.ต้นว้าวแต่ว่าที่โดนเหยียดมีแต่ไม่ใช่ที่ซานฟรานอยู่ที่นิวยอร์กเอาดีๆนี่คือเรียนกี่ประเทศอันนี้คือไม่นี่ก็ที่อเมริกาเหมือนกันแต่ว่าแค่คนละฝั่งคนละฝั่งไปนิวยอร์กอันนั้นก็โดนเหยียดในรถไฟใต้ดินนี่แหละ How is it ก็มีเจ๊คนผิวสีมาด่าเราบอกว่าเล่นมือถืออยู่ได้แต่รถไฟยังไม่มาแล้วทุกคนก็รออยู่เราแบบอะไร what อีป้าอย่างนี้เลยไหมเราก็บอกว่าเนี่ยก็รอรถไฟกันอยู่ทุกคนก็เล่นมือถือมันจะทำไมเนี่ยเราพูดภาษาอังกฤษให้ฟังหน่อยตอนนั้นพูดยังไงอยากฟังณโมเมนต์นะ in the moment นะ what did you say what did I say อีป้านะพูดว่าไงอีป้าพูดว่าดีไปอีป้านะให้บอกว่า stop playing with your phone โอเค3 2 1 action stop playing with your phone what's your problem the train isn't coming yet everyone is waiting อะไรอย่างเงี้ยอุ้ยน่ารักขนาดสถานะตอนหัวใจตอนนี้ได้ไหมสถานะหัวใจตอนนี้ก็มีอยู่แล้ววันนี้นะครับรายการของเราต้องขอลากันไปก่อนครับวันนี้ก็ขอขอบคุณฝากกด Subscribe ด้วยเลยแล้วกันนะครับชอบคนที่มีอายุเยอะกว่าหรือเล็กกว่าความจริงเรายังไงก็ได้นะสุดท้ายมันก็ตกไปอยู่ที่เรื่องความคิดใช่ป่ะmindset อะสุดท้ายอะเราก็ชอบคนที่มันโตกว่า mindset ดูดีหน้าตาดีภาพลักษณ์ดีอันไหนสำคัญกว่า mindset เพราะว่าลุกเรื่องหน้าตาเนี่ยมันก็แค่ได้แบบชั่วครั้งชั่วคราวใช่ไหมล่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็มีอยู่เสมอแต่ว่าแค่เวลาอยู่ด้วยกันอ่ะการความเข้าใจอ่ะจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเพราะว่าถ้าคุยไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจขัดใจไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอตอนนี้ทำงานอะไรอยู่แล้วก่อนหน้านี้ทำงานอะไรครับตอนนี้ทำเกี่ยวกับเรื่อง Dataสาย Data อีกแล้วนะครับที่บริษัทเครดิตการ์ดที่หนึ่งยากไหมครับงานนี้สำหรับผมยังไม่ยากขนาดนั้นชอบการจีบแบบไหนที่สุดเวลาเขามาจีบอะชอบจีบแบบเข้ามาตรงๆเลยไหมหรือชอบ DM ออนไลน์หรือฝากเพื่อนมาหรือเข้ามาอยู่ในเซอร์เคิลเนียนๆไปคุยกันไปคุยมาไปกินข้าวกันเป็นเพื่อนกันก่อนแล้วค่อยพัฒนาเป็นแฟนหรือแต่ถ้าให้พูดว่าชอบแบบไหนแล้วว่าทุกคนก็ชอบให้โดนแอทแทกเข้ามาแหละแอทแทกเข้ามาเพราะมันรู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยแบบดูกล้ามีคนมาแบบมีคนมาชอบเรามามันมีความแบบความเป็นไอดอลเนาะความเป็นกล้าความเป็นแบบเน็ตไอดอลว่าแบบว่าคนมาลุมรักอะไรอย่างเงี้ยคนแบบไม่มาชอบเป็นอย่างนั้นหรอใครๆเราว่าเชื่อว่าหลายคนก็อยาก
โดนแบบนั้นความเป็นฟีลแบบเราก็ดูอะไรมีของดีนะเราก็แบบมีความน่ารักมีคนชอบเรานะเว้ยมันภูมิใจอ่ะมันภูมิใจเราอะรู้มามันจะมีคน2ประเทศที่รู้มาว่าไม่มีกลิ่นตัวคือประเทศญี่ปุ่นกับประเทศเกาหลีจริงหรือไม่จริงไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นเกาหลีไม่มีประเทศไหนคนจีนชาติพันธุ์เขาเรียกว่าชาวฮั่นก็คือว่าพวกที่พันกว่าปีที่แล้วก็อพยพไปเกาหลีไปญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็ที่เราเห็นกันอยู่ปัจจุบันเชื้อสายเขาวิจัยมาแล้วว่าชาวพวกนี้เนี่ยจะไม่มียีนที่มีกลิ่นตัวคนเราเข้าไม่ได้เลยนะอย่างเงี้ยอินกับความรักแค่ไหนเป็นคนอินเลิฟมากแค่ไหนหรือความรักไม่จำเป็นเมื่อก่อนคิดว่าความรักไม่จำเป็นนะจนกระทั่งมีน้องคนหนึ่งเข้ามาหาเราแรงมากยังไงแรงมันยังไงฮะแรงยังไงก็อย่างที่บอกตอนแรกว่าแบบว่ามาจีบแบบมาแบบเหมือนเป็นเน็ตไอดอลเลยอะไรอย่างเงี้ยเขามาจีบเราบ่อยไหมล่ะเขามาหาเราบ่อยเขาอยากได้เรานี่แหละตอนแรกได้เป็นแฟนนี่แหละได้เป็นแฟนใช่พอไปมาก็รู้สึกว่าแบบก็เริ่มรักน้องเขาพอไปมาเขาก็ค่อยๆเหมือนเฟดตัวจากเราไปแล้วรู้สึกเขาบอกว่าเขารู้สึกกับคนนั้นมากกว่าแล้วเลือกคนนั้นไปแทนเรามาคำถามนี้ดีกว่านี่เพิ่งไปซื้อมามันเป็นคำถามที่อยากมาถามดูอ่านปุ๊บต้องตอบปั๊บโอเคไหมได้เป็นแฟลชการ์ดหรอคำถามแล้วเป็นคำถามที่เราก็ไม่รู้มาก่อนแล้วเราก็อยากจะพูดด้วยเหมือนกันแต่ว่าจะให้เทปนี้เป็นนาคุมิพูดก่อนมายืนไกลอ่ะอันนี้คือโพเดียมเราเป็นพิธีกรอันนี้เป็นคำถามนางงามโอเคไหมพร้อมแล้วครับโพเดียมไกลมากอ่ะพร้อมแล้วต้องมองในกล้องนะต้องมองในกล้องต้องตอบให้คนดูได้รู้โอเคไหมได้ What's annoy you most about people อะไรคือสิ่งที่น่ารำคาญที่สุดในตัวผู้คนสำหรับคุณครับทาคุมิเริ่มครับความหงุดหงิดของคนอะไรนะความหงุดหงิดของคนมีอะไรไม่พอใจเนี่ยก็ค่อยมาคุยกันก่อนได้อย่าเพิ่งแบบตีโพยตีพายคืออีป้าเมื่อกี้คือแบบแซงคิวเว้ยแล้วคือเรามาก่อนอ่ะเข้าใจปะใช่ทำไมอ่ะก็ไปทักป้าก่อนว่าบางทีนางอาจจะไม่รู้จริงๆก็ได้อาจจะไม่ได้ป้าคืออาจจะมนุษย์ป้าคือคอมมอนเซนส์น่ะทักครูนี่ได้ไหมครับนี่คือหงุดหงิดปะเริ่มหงุดหงิดแล้วนี่ไม่ชอบไปทักป้าก่อนก็ได้แล้วบอกว่าเนี่ยป้าตรงนี้มีคิวอยู่ถ้าเกิดไม่รู้ว่าให้ไปต่อด้านหลังแต่ถ้าเกิดนางรู้แล้วยังมาแทรกอยู่เนี่ยแล้วยังยืนหน้าด้านอยู่เนี่ยอันนี้หงุดหงิดได้อันนี้เข้าใจแต่ว่าถ้าเกิดแบบด่าเข้าไปเลยพุ่งเข้าไปด่า1 2 3 4อะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าใจเย็นอาจจะมีเหตุผลอะไรสักอย่างคุณพร้อมสำหรับคำถามต่อไปไหมครับพร้อมครับ How often do you stay up past 3 a.m. คุณนอนหลับหลังตี 3บ่อยหรือไม่ตอบครับไม่บ่อยทำไมทำไมอ่ะก็ปกติเด็กเจนใหม่นะ90%นะเขาหลังตี 3เราจะตื่นกี่โมงไงปกตินี่ชอบนอน8 ชั่วโมงนอนเยอะไหมนอนเยอะน่าเลยใส่ดีแต่เรารู้สึกว่ามันอยู่ที่ร่างกายเราด้วยป่ะเราชินกับกี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเราน้อยกว่านั้นจะรู้สึกง่วงกว่าแล้วทำอะไรก่อนนอนดูหนังนี่ชอบดูหนังขอดูด้วยได้ป่ะดู Netflix คำถามต่อไปครับคุณทาคุมิพร้อมไหมครับพร้อมครับ Have you ever lost someone close to you คุณเคยสูญเสียคนที่ใกล้ตัวคุณไปไหมไม่เคยอ่ะคุณยังไม่เคยเก็ตฟีลนั้นใช่ไหมเชื่อไหมโทนี่เคยแต่ว่าตอนนั้นโทนี่เด็กมากโทนี่ไม่รู้สึกเลยเว้ยโทนี่ไม่ร้องไห้หรือโทนี่ยังไปเล่นอยู่เลยอ่ะแล้วคนนั้นคือคนที่เป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตที่ทำให้โทนี่จากเมียทุกอย่างแล้วก็กลายเป็นไม่มีอะไรเลยก็คือคุณย่าซึ่งเศร้ามากมันจะมีค่าก็ต่อเมื่อเราสายไปแล้วใช่เราจะเข้าใจแล้วเราจะเรียนรู้ learning กับมันครับแล้วเธอคิดว่าเธอจะรับมือกับมันยังไงก็อยู่กับคนที่เขาดูแลเราใส่ใจเราให้ได้มากที่สุดอย่าไปรอให้มันสายเกินไปมันคือธรรมชาติเวลาคนเสียหรือหายไปจากชีวิตพวกเราเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็อยู่กับช่วงเวลาตอนนี้นี่แหละคนที่เขารักเราแล้วเรารักเขาคำถามต่อไปครับคุณอาคุมิ What is inspire you the most สิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณมากที่สุดในชีวิตคืออะไรครับอันนี้มัน controversial หน่อยนะตัวเลขของคุณก็คืออีลอนมัสก์
ว้าว เขาอยากเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างถ้าไปฟังTED Talkของเขาอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เขาอยากใฝ่ฝันมากที่สุดคือว่าเขาอยากให้มนุษย์เป็น level 3 civilization โอ้ยากอีกแล้ว level 3 คืออะไรเขาบอกว่าเป็น multi planetary species เป็นสิ่งมีชีวิตที่ข้ามโลกได้อันนี้คือเป้าหมายสูงสุดของเขาซึ่งเขามองว่าในการไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยเราต้องมีโลกของตัวเองให้อยู่ได้ก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรักโลกโดยการทำรถ EV ก็เลยมี Tesla แล้วการข้ามไปดาวอื่นๆเนี่ยก็ต้องมียานอวกาศเขาเลยทำ SpaceX คือเขาเป็น controversial คือว่ามีดีและไม่ดีเราก็ชอบในสิ่งที่ดีในตัวเขาคำถามต่อไปครับ Have you ever broken someone's heart คุณเคยหักอกใครไหมคิดว่าเคยนะเราก็จะไปบอกก่อนว่าแบบรู้สึกไม่เวิร์กไม่โอเคเลิกราอะไรอย่างนี้เขาก็จะรู้สึกว่าอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่อยากเลิกราเราว่าบอกกับเขาตรงๆดีที่สุดมันมีคนหลายประเภทนะแล้วฟังให้ดีนะคนที่มันไม่พูดอะไรสักอย่างอะเราบอกเลิกทางไลน์เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเกลียดมากคำถามเหล่านี้จะเป็นคำถามเกี่ยวกับความรักการน่ารักอะน่ารักมากพอวันนี้เรามาลุกขึ้นมาดีกว่าไปเปลี่ยนมุมคำถามต่อจากนี้จะเป็นคำถามเกี่ยวกับความรัก Do you think it's okay to tell white lie in a relationship why or why not แป๊บนึงอาจารย์แปลไทยด้วยเพราะว่าเนี่ยอ่านภาษาอังกฤษไปเมื่อกี้กูไม่รู้เลยถ้าต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีอีกฝ่ายโกหกเพื่อให้คุณสบายใจคุณจะโอเคหรือไม่ทำไมเป็นคำถามที่ดีมากเลยอ่ะเนาะมันแล้วแต่เราว่าแบบถ้าบางอย่างเพื่อความสบายใจอ่ะก็โกหกไปเถอะถ้าไม่ได้มีผลเสียอะไรนะแต่ว่าถ้าเกิดมันไปต่อแล้วมันไปไม่หยุดแล้วมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมันมีตอนนึงเป็น Powerpuff Girls อันนี้ยกตัวอย่างอีกเลย Bubble มันไปโกหก Blossom กับ Buttercup เล็กๆว้าวแล้วมันก็โผล่ตัวไวท์ไลน์ตัวเล็กๆโผล่มาเราจะไม่ได้ว่าโกหกเรื่องอะไรแล้วพอนางโกหกไปเรื่อยๆจากอันแรกมันก็ค่อยใหญ่จนมันแบบทุบบ้านทำลายบ้านไปได้เลยก็คือว่าถ้ามัน out of control มันก็จะรุนแรงแล้วก็เป็นปัญหาไม่ได้ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยชนวนแรกที่มันจะทำให้เกิดเป็นการโกหกที่ยิ่งใหญ่หรอใช่มันเริ่มจากเล็กๆเราอาจจะใหญ่จนเราแบบคอนโทรลไม่ได้แล้วก็มันก็จะตอนที่มันพังใส่เราก็จะมีปัญหาใหญ่น่ารักมากเลยยิ่งรู้จักยิ่งน่ารักนะแบบนี้ นี่ไว้ลายหรือเปล่าพูดสิ่งจับใจเรื่องจับใจดูดิใจอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้เนี่ยแล้วแกโยนมาแบบนี้เราเป็นเพื่อนกันนะเว้ยเราไม่ได้แบบนี้ไม่ได้นะเว้ยเดี๋ยวคนดูมันว่าเรามีอะไรลึกซึ้งนะเว้ยคำถามต่อไปครับคุณทาคุมิ In what ways do you feel supported in our friendship and in which way do you notเรื่องไหนบ้างในความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกได้รับการซัพพอร์ตและเรื่องไหนที่ทำให้คุณไม่รู้สึกถึงมันอ่านมาภาษาอังกฤษยังตอบครับคำถามดีนะเรื่องไหนบ้างในความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกได้รับการซัพพอร์ตและเรื่องไหนบ้างที่ทำให้คุณไม่ได้รู้สึกถึงมันเรื่องการงานหรือครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องมาซัพพอร์ตเราก็ได้อันนี้คือเราก็แฮนด์ลในชีวิตของเราเองเราก็ดูแลของเราเองถ้าอยากให้มาช่วยซัพพอร์ตก็คือเรื่องความสัมพันธ์ของเรานี่แหละให้มันอยู่ first priority ได้ว่าแบบให้เวลา spend time กับเรามากที่สุดก็พอว้าวอันนี้คือสิ่งที่ซัพพอร์ตเราได้ที่สุดแล้วรู้สึกใช่เรื่องอื่นไม่เป็นไร next question who was your first crush คนที่คุณแอบชอบคนแรกคืออะไรชื่ออะไรวันนี้คุณต้องกล้าพูดแต่ก็หอนะคะคนแรกเหรอเขาชื่อต้าต้าเป็นยังไงต้าเป็นยังไงตอนนั้นอายุเท่าไหร่ก็อยู่ห้องเดียวกันนี่แหละอัสสัมชัญเหรอไม่ตอนนั้นม.ต้นเราเรียนอีกที่หนึ่งสารศาสตร์เด็กตาทำไมถึงชอบเขาต้าก็น่ารักแล้วเขาเก่งหมดเลยเขาเล่นดนตรีเก่งมากเกรด 4ทุกวิชาเรียนเก่งมากโหทำอะไรก็เก่งจริงปะแต่ว่าเราชอบเขาที่เขาเป็นตัวเขานี่แหละอยู่กับแก๊งเพื่อนก็เล่นด้วยกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเขารู้ไหมเขาก็รู้เหมือนกันตอนนั้นแล้วเธอบอกเขาไหมล่ะไม่ได้บอกแต่มันเราเป็นคนที่รู้สึกแอบชอบใช่ไหมล่ะแต่เขาไม่ใช่สเปคเรา
หมายถึงว่าเขาไม่ใช่สเปคเราไม่ใช่ผู้ผิดเราไม่ใช่สเปคเขาเราไม่ใช่สเปคเขาไม่เป็นไรนะชื่อตาเหรอชื่อตาเป็นชื่อต้อได้ปะ What is the longest relationship you're been in ความสัมพันธ์ที่ยาวที่สุดที่ได้อยู่ที่คุณเคยมีก็ตอนนี้แหละ คุณจะบอกว่าความรักครั้งล่าสุดนี้คือมันนานสุดแล้วก็เข้าใจแหละหมายถึงว่ามันก็เข้าใจกันก็ดีคำถามต่อไปเลยแล้วกันนะครับ Physical touch act of service word of affirmation quality time and receiving gift แต่ว่าบอก5สิ่งที่แสดงถึงความรักเช่นการสัมผัสการเอาใจใส่การพูดจาการใช้เวลาร่วมกันหรือการได้รับของขวัญสิ่งที่แสดงถึงความรักของคุณนะครับของเราเหรอคืออะไร1ก็คาร์โดลิงกอดฟัดนวลเนียจับมือจับแขนจับขาเล่นๆตลอดเวลาโดยที่ไม่สกินชิปไหมเราไม่สกินชิประดับหนึ่งอาจจะแค่2อย่างก็ชัดเจนนวลเนียกอดภาษาอังกฤษมันน่ารักกว่านี้คาร์โดลิงภาษาไทยรู้พิมพ์มาหน่อยนะครับภาษาไทยอาจจะฟังดูแกไม่ค่อยถนัดไทยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาเรื่องอย่างว่าแกก็จะพูดภาษาอังกฤษเลยสิเราเครียดเว้ยคือตอนเนี้ยเราผลิตสินค้าไม่ทันเพราะลูกค้าคืออย่างที่บอกคือตอนนี้เราทำสินค้าตัวนี้มากเว้ยไอตัวนี้อันนี้เราให้แกเลยแกะเลยเราให้แกคือเราอยากจะให้แกทาไว้เพราะอะไรหรือปะเราอย่างที่บอกว่าแกเป็นคนไม่มีกลิ่นตัวอยู่แล้วแต่ว่าพอมันถึงจังหวะที่มันจะต้องเข้าใจปะมันต้องใช้กลิ่นตัวคือมันป้องกันได้ดีกว่าถ้าป้องกันได้ก็จะดีกว่ามันอาจจะไปช่วยในเรื่องของการเสริมพวกความขาวเงี้ยเข้าใจปะแต่ที่เรากำลังจะบอกก็คือตอนนี้อย่างที่แกรู้เราทำแบรนด์หนึ่งเป็นสินค้า เกี่ยวกับเรื่องของครีมระงับกลิ่นกายใช่ไหมชื่อว่าโครอฟซึ่งตัวเนี้ยเป็นตัวที่เราทำมาประมาณ2 ปีกว่าแล้วก็ยังไม่รวมกับการทดลองส่งให้เพื่อนนู่นนี่ใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่ลูกค้าตอนนี้ซื้อซ้ำเยอะมากแล้วก็หลังบ้านมาเยอะมากก็คือว่าชอบในเรื่องของการดับกลิ่นทันทีหลังจากใช้ยานาน36 ชั่วโมงและที่สำคัญคือไม่มีแอลกอฮอล์หรือสารน้ำหอมเท่ากับว่าวันนี้ถ้าคุณมีทาไปใช่ไหมทาไปตรงนั้นแหละทาคุมิก็จะได้กลิ่นเป็นทาคุมิเลยจะไม่มีกลิ่นแบบเหม็นหรืออับชื้นหรืออะไรเลยมันปิดมันปกปิดกลิ่นได้ขนาดนั้นเลยส่วนใหญ่ที่ซื้อซ้ำไปเยอะๆตุนๆกันแหละจะเป็นลูกค้าเดิมใช่ไหมที่เราจะปรึกษาทาคุมิก็คือว่าเราควรทำเป็นตลับเล็ก15 กรัมดีไหมแป๊บหนึ่งนะขอลองเปิดดูก่อนได้ว่ามันตัวเนี้ยคือมีเลขมีเลขแบบจดแจ้งด้วยนะตามขั้นตอนกฎหมายทางโรงงานมีมาตรฐานคือบางคนมองว่ามันแบบไม่กล้าลองอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะเปิดตลาดให้ลองดีไหมอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าลองด้วยกระปุกเล็กก่อนขายแบบ100 กว่าบาท100ไม่เกิน200ดีไหมน่าสนใจคุณผู้ชมลองแบบคอมเมนต์กันมาดูนะว่าโอเคไหมถ้าโอเคก็จะแบบคุยกับทางโรงงานให้ลองทำตลับเล็กเนาะแล้วก็อย่างนี้ครับตอนนี้เขาเรียกว่ามีปุ่มซุปเปอร์แตงใครที่สนใจอยากจะสนับสนุนนะพวกเราหรือทาคุมินะครับหรือว่าอยากจะมีอะไรแบบอยากโดดเด่นนะอยากให้เป็นแบบคอมเมนต์แรกๆหรือเป็นกำลังใจในการทำผลิตคอนเทนต์นะครับก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าแอดปุ่มซุปเปอร์แตงได้ก็เหมือนส่งของขวัญให้เราโดเนทเราเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์เนาะแล้วก็อยากจะบอกว่าฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้เราด้วยนะครับเพราะว่าก็คือพยายามจะทำอะไรใหม่ๆให้ทุกคนได้ดูกันนะครับก็อยากจะฝากไปด้วยเนาะทาคุมิล่ะมีอะไรอยากจะฝากไปให้กับทุกคนไหมอยากฝากอะไรให้ทุกคนไม่มีอะไรมากนอกจากว่าแฮปปี้นิวเยียร์แล้วก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะครับครับแล้วก็มีอะไรอยากจะพูดถึงรายการนี้ไหมบ้างไหมรายการสาระเพื่อนคุยอยากให้ได้ไปต่อเรื่อยๆได้สัมภาษณ์คนไปเรื่อยๆอาจจะมีคนดังมาแซมบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นคนทั่วไปให้คนรู้จักคนที่เราอาจจะเคยเห็นอยู่บ้างแต่ไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงก็ว่าจุดเด่นรายการของเรามันคืออะไรวะก็คุยไปเรื่อยคุยไปเรื่อยๆก็ฝากกดติดตามทาคุมิได้นะครับที่ตรงนี้เนาะแล้วก็ใครอยากจะชื่นชมอยากจะแบบอยากให้เอาใครมาก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับอันดับแรกก็กดติดตามก่อนนะครับ follow subscribe แล้วก็กดไลค์เนี่ยจะช่วยทำให้ช่องของเราไปต่อได้นะครับแล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับเพราะทุกความคิดเห็น
ช่วยให้เราช่องเราพัฒนาเสมอเพราะเราจะพัฒนาสร้างสรรค์ผลงานภายใต้คนดูและคอมเมนต์นะครับยังไงก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับเราเป็นเพื่อนกันเนาะใช่ไหมใช่เพราะสุดท้ายเราก็เพื่อนกันวันนี้ดีใจมากเลยนะที่ได้จากคุณมีมาแบบเป็นแขกรับเชิญ EP แรกในปีของเรานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับครีมระงับกลิ่นกายโครอฟนะครับเพราะว่าไม่ใช่แค่ระงับกลิ่นกายเนาะช่วยในเรื่องของการชะลอขนสมมติว่าเนี่ยโกนขนใช่ไหมมันทำให้ขนเส้นขึ้นช้าลงแล้วก็ปลดล็อกความหมองคล้ำเผยความกระจ่างใสไม่ทิ้งคราบขาวไม่ทิ้งคราบเหลืองทาไปปุ๊บเราจะติดใจทุกคนครับยังไงก็ฝากเขาด้วยแล้วกันนะครับกับทาคุมินะครับเทปต่อไปจะเป็นใครฝากกดติดตามกดแชร์แล้วก็ฝากผู้สนับสนุนจะดีด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ขอบคุณสถานที่นะครับสวนอะไรนะปทุมวนารักษ์ข้างๆเซ็นทรัลเวิลด์ใช่ก็มาเดินเล่นกันได้นะครับรู้สึกบรรยากาศดีต่อไปจะไปที่ไหนเดี๋ยวมาติดตามกันดูนะครับหรืออาจจะวนเวียนแถวๆนี้นะครับก็เดี๋ยวจะพยายามสร้างสรรค์เกมมาให้เรื่อยๆนะครับเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราต้องลาไปก่อนกับรายการสถานะเพื่อนคุยเฮ้